Facebook Business Suite 101 สอนวิธีใช้เมนูรายงานปัญหาเพจ Facebook บนสมาร์ทโฟนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินาวา IT 25 ชั่วโมงผมไพนะครับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแจ้งปัญหานะครับของเพจเรานะครับโดยใช้นะครับโปรแกรม Facebook Business Suite นะครับนั่นเองเพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะจะมีเพลย์ลิสต์นะครับสอนวิดีโอนะมากมายหลายซีรีส์เลยนะครับ400 ตอนบวกๆนะฮะไปติดตามชมกันได้นะครับโอเคก็เปิดโปรแกรมนะครับแล้วก็เข้าสู่หน้าต่างหลักแบบนี้ไว้ได้เลยนะฮะส่วนวิธีการเข้าเมนูนะครับไม่ยากให้กดที่ขวามือด้านล่างปุ่มเดิมนะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือจุด9 จุดนั่นเองกดเข้าไปรอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีป๊อปอัพขึ้นมาแบบนี้เราสามารถกดที่ปุ่มคำว่าความเห็นก็ได้นะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านล่างหรือกดปุ่มที่เขียนคำว่าการตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองนั่นเองกดเข้าไปเลยนะเมื่อกดมาแล้วนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้คือการตั้งค่านั่นเองให้เราเลื่อนลงไปล่างสุดนะจะเป็นนะครับเมนูเยอะๆนะครับเขียนคำว่าความช่วยเหลือและติชมนะครับนะคำติชมนั่นเองให้กดคำว่ารายงานปัญหากดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับนะกดนะมาแล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับเราสามารถแจ้งปัญหานะครับอธิบายนะครับเต็มที่เลยครับตรงเนี้ยแต่อย่าใส่ข้อมูลพวกนะครับข้อมูลส่วนตัวนะครับเข้าไปนะเพราะว่าระบบนะครับนะจะเก็บนะทั้งอุปกรณ์แล้วก็ ID ต่างๆเนี่ยไว้ออโต้อยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องพิมพ์ข้อมูลส่วนตัวอะไรเข้าไปในนี้นะครับอ่านนะครับในนี้นะครับให้ชัดเจนก่อนที่จะกดขวามือบนสุดนะครับคำว่าส่งเห็นไหมฮะเล็กๆนะขวามือสุดนะฮะสังเกตไหมฮะนะตรงข้างล่างนาฬิกานี่ครับเราสามารถกดคำว่าม้วนฟิล์มที่อยู่ตรงกลางนะครับเพิ่มรูปภาพนะครับได้เต็มที่นะครับว่าจะเพิ่มรูปภาพอะไรนะเข้าไปแจ้งปัญหากับ Facebook นั่นเองนะคะโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ